สวัสดีครับเพื่อนๆชาว The Nap Rider ครับพบกับอาร์ตอีกแล้วนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศการปั่นขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครั้งแรกของผมเลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตั้งใจว่าจะพยายามจบเขาใหญ่ให้ได้ก่อนนะครับก็คือไปถึงจุดที่เป็น3แยกทางขึ้นเขาเขียวนะครับเพราะว่าจริงๆจุดหินที่เนี่ยมันก็คือการขึ้นเขาเขียวเนาะแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยมือใหม่ก็จะพยายามดูว่าเราสามารถจะไปจบที่3แยกตรงนั้นได้โดยที่ผลลัพธ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในส่วนของข้อมูลเบื้องต้นนะครับการไปปั่นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยเราจะเริ่มจากฝั่งปราจีนบุรีเนาะทางเข้าฝั่งด้านล่างนะครับซึ่งระยะทางจากด้านล่างขึ้นไปถึง3แยกทางขึ้นเขาเขียวเนี่ยจะอยู่ที่ 28.75 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ระยะความชันทั้งหมดจะอยู่ที่ 745 เมตรซึ่งความชันเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ 2.5% ครับและอีกข้อมูลหนึ่งก็คือจุดที่เราเริ่มเนี่ยเรียกว่าที่เนินหอมคาเฟ่นะครับก็จะมีร้านจอดรถนะครับมีพี่ๆรปภช่วยดูแลความเรียบร้อยให้นะครับเป็นทั้งร้านอาหารเป็นคาเฟ่มีบริการอาบน้ำนะครับแล้วก็มีจุดล้างรถจักรยานด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่เฟรนลี่กับนักปั่นอย่างพวกเรามากๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวบรรยากาศตอนที่ไปปั่นเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับสวัสดีครับผมอาร์ตจาก The Nap Rider นะครับแล้วก็วันนี้เรามาที่อุทยานเขาใหญ่นะครับซึ่งก็วันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมมาที่นี่นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:30 แล้วเดี๋ยวยังไงผมขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เนินหอมคาเฟ่นะครับซึ่งเราก็กำลังจะมาใช้บริการเปลี่ยนเสื้อผ้าที่นี่แล้วก็ตอนนี้รถเราก็จอดอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวภายหลังเนี่ยเราน่าจะมาพักกินข้าวกันหลังจากปั่นก็คือณที่คาเฟ่แห่งนี้เลยครับเอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับการปั่นขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นครั้งแรกของผมนะครับก็ยอมรับเลยว่าค่อนข้างหินเหมือนกันนะครับแล้วก็เหนื่อยท้าทายมากๆโดยเฉพาะอย่างมือใหม่อย่างผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะพูดเป็นไฮไลท์สำหรับ2ช่วงนะครับก็คือขาขึ้นแล้วก็ขากลับนะครับขาขึ้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าช่วง10 กิโลเมตรแรกเนี่ยค่อนข้างหินมากนะครับก็คือมันจะมีความชันที่สูงที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10-12%ซึ่งไอ้ช่วงนั้นเนี่ยผมพยายามแบบตบเกียร์สุดๆแล้วอยู่ที่เฟือง30นะครับผมเอาไปคือ11-30แล้วแบบ
มันก็ยังหนักขามากนะครับขาผมจะอยู่รอบขาแบบ40กว่า50กว่าอยู่อย่างนี้นะครับซึ่งขาแบบหนักมากจริงๆขาแทบแตกเลยนะครับแล้วก็หลังจากที่เราสามารถผ่านช่วง10กิโลเมตรแรกไปได้เนี่ยไอ้18กิโลเมตรหลังเนี่ยมันค่อนข้างโอเคแล้วมันจะเบาหน่อยความชันจะไม่ค่อยเยอะมากนะครับแล้วก็มี rolling ผ่อนขาอะไรได้บ้างก็โดยรวมโอเคนะครับก็ส่วนตัวผมพยายามใช้เทคนิคการคุมหัวใจโซนนะครับถ้าเราคุมโซน2โซน3เอาไว้ช่วงแรกๆเนี่ยเก็บแรงเอาไว้นะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยมันจะโอเคในช่วงที่ชันๆจริงๆเนี่ยขึ้นโซน4โซน5มันก็มีบ้างนะครับแต่ว่าก็พอมาได้ผ่อนปุ๊บมันก็ลงกลับมาโซน2โซน3ก็โอเคครับโดยรวมแล้วก็ในส่วนของขากลับเนี่ยมันก็จะเป็น rolling ค่อนข้างเยอะนะครับโดยรวมคือช่วงที่ผมไปเนี่ยมันจะเป็นหน้าแบบฝนนิดพื้นมันจะค่อนข้างเปียกแล้วก็มีตะไคร่ที่พื้นด้วยนะครับก็เลยตอนนั้นคิดแล้วว่าแบบต้องลงอย่างระมัดระวังมากเลยเพราะว่าคิดแล้วว่าถ้าล้มเนี่ยก็ไม่คุ้มแน่นอนนะครับก็เลยพยายามค่อยๆลงช่วงไหนพอทำความเร็วได้ก็จะลองทำดูนะครับมีโค้งที่แบบหักศอก 2-3 จุดก็ต้องระวังนิดนึงนะครับช่วงลงมาก็สนุกครับได้แบบตีลมแล้วก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับตอนขึ้นก็อีกแบบตอนลงก็อีกแบบโดยรวมสนุกดีมากครับโอเคครับแล้วก็สรุปการไปปั่นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นครั้งแรกของผมนะครับก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับในช่วงขาขึ้นเนี่ยก็จะมีแวะพักถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนๆอยู่จุดหนึ่งนะครับประมาณ 10-15 นาทีแล้วก็โดยรวมเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดจากด่านปราจีนขึ้นไปถึง3แยกเขาเขียวเนี่ยจะอยู่ที่2ชั่วโมง20นาทีนะครับแล้วก็ในส่วนของขากลับเนี่ยจะอยู่ที่47นาที38วินาทีและเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อมูลด้านล่างนี้ให้ดูนะครับว่าข้อมูลอื่นๆเป็นยังไงบ้างนะครับก็โดยรวมก็ชอบมากนะครับมาปั่นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในครั้งนี้นะครับก็เหมือนได้เข้าใกล้ธรรมชาติมากขึ้นเนาะแล้วก็รู้สึกว่าช่วงที่เราไต่เขาเนี่ยมันไปช้าๆแล้วก็เหมือนเราได้โฟกัสได้คิดอะไรในหัวของเราเองนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้การปั่นจักรยานของเราเหมือนได้อีกแบบหนึ่งมันเป็นความสนุกที่เราไม่เจอในการปั่นท้องถนนทั่วไปเนาะก็คิดว่าครั้งหน้าเนี่ยจะพยายามกลับมาฝึกซ้อมที่นี่บ่อยๆนะครับแล้วก็เป้าหมายก็ยังเป็นการขึ้นไปกินข้าวไข่เจียวบนเขาเขียวนะครับซึ่งได้ยินว่าเป็นไข่เจียวที่อร่อยที่สุดในโลกแล้วเพื่อนๆล่ะครับถ้าไปปั่นเขาใหญ่มาเป็นยังไงกันบ้างนะครับมีเทคนิคมีทริปอะไรมาแชร์แบ่งปันกันมาเล่าให้ฟังกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับ Channel The Nap Rider นะครับหากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้นะครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันตอนหน้าครับ